สวัสดีครับข่าวลึกความลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวช่วงเทศกาลตรุษจีนถึงตอนนี้ของทักษิณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรสองพี่น้องอดีตนายกรัฐมนตรีหนีคดีอาญาที่ยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลต่อการเมืองประเทศไทยเดินทางมาเรียบเคียงคอสช.คือบินมาอยู่ที่ปักกิ่งไปต่อที่ฮ่องกงและญี่ปุ่นขณะนี้แวะมาพักที่สิงคโปร์จะบอกว่าเที่ยวนี้การเดินทางของทักษิณมาแบบท้าทายทางการเมืองไทยก็คงไม่ผิดทักษิณและยิ่งลักษณ์ปรากฏตัวเป็นข่าวให้เห็นตัวเป็นชัดจะแต่ทางการไทยที่ขู่เช้าขู่เย็นว่าจะตามจับตัวมาใส่คุกพอเห็นแบบนี้กลับไม่รู้ว่าจะออกแอคชั่นท่าไหนได้แต่มองทำตาปิบๆทำอะไรทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่ได้อ้างแต่หลักการรักษาหน้ากันไปการมาของทักษิณและยิ่งลักษณ์มีพวกอดีตรัฐมนตรีอดีตสสและแกนนำพรรคเพื่อไทยนั่งเครื่องบินไปอวยพรร่วมฉลองตรุษจีนกับทักษิณที่ปักกิ่งและฮ่องกงกันอย่างคึกคักคนเหล่านี้ไปเพื่อสะสมไมล์เก็บแต้มกับทักษิณไว้เพราะการเลือกตั้งกำลังใกล้เข้ามาแล้วสำหรับประเด็นการเมืองที่ทักษิณคุยอย่างไม่เป็นทางการแบบทั้งวงเล็กและวงใหญ่กับบรรดานักการเมืองที่ไปพบเอามาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังว่าทักษิณประเมินการเลือกตั้งยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดโรดแมพอาจจะขยับได้อีกแต่ให้คนในพรรคเพื่อไทยเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาและทักษิณชินวัตรยังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังมีโอกาสสูงจะชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าแบบไม่มีการพลิกล็อกส่วนในประเด็นสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่หลายคนในเพื่อไทยอยากรู้สัญญาณจากทักษิณคือเรื่องหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเอาอย่างไรจะผลักดันให้คนไหนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแล้วจะเคาะชื่อได้เมื่อไหร่รวมถึงหากมีการเลือกตั้งในการประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3รายชื่อของพรรคเพื่อไทยตามกฎหมายที่ต้องประกาศช่วงหาเสียงเลือกตั้ง3ชื่อดังกล่าวทักษิณเล็งใครไว้เป็นพิเศษหรือไม่ทั้งการเลือกตัวหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3คนถือเป็น2เรื่องที่นอกจากคนในพรรคเพื่อไทยอยากจะได้คำตอบแล้วแม้แต่กับฝ่ายตรงข้ามทักษิณและเพื่อไทยอย่างคสช.ก็ย่อมอยากรู้แต่เนิ่นๆเช่นกันเพื่อที่จะได้จับตาทิศทางและประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้องเป็นที่รู้กันว่าสัญญาณที่ชัดที่สุดต้องฟังมาจากคนคนเดียวก็คือทักษิณชินวัตรถ้ารู้จากทักษิณก็จบคนอื่นไม่ต้องไปฟังโดยในวงสนทนาทางการเมืองที่ปักกิ่งได้มีการพูดถึงชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อย่างมากซึ่งที่ผ่านมาเป็นเต็งหนึ่งและแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและน่าจะมีชื่อติด1 ใน 3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยด้วยแต่ก็พบว่าในการสนทนาคราวนี้สุดารัตน์เป็นชื่อที่ถูกพวกสสพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยจะเอ่ยถึงในทางบวกให้กับทักษิณได้ยินมากนักในทางตรงกันข้ามมีหลายกลุ่มไปฟ้องและประกาศจุดยืนไม่เอาสุดารัตน์เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลว่าเจ๊หน่อยไม่ค่อยดูแลอดีตสสกลุ่มอื่นเอาแต่เฉพาะกลุ่มในคอนโทรลสายกรุงเทพมหานครกับอีกหลายเรื่องที่เจ๊หน่อยโดนโจมตีลับหลังต่อหน้าทักษิณเมื่อทักษิณได้ข้อมูลจากอดีตสสเพื่อไทยที่ไม่ค่อยปลื้มกับเจ๊หน่อยเต็มหูแบบนี้จึงประเมินได้ว่าเส้นทางที่จะก้าวมานำพรรคเพื่อไทยของเจ๊หน่อยน่าจะลำบากไม่น้อยแล้วมาถึงชื่ออีกชื่อหนึ่งที่คาดว่าจะถูกดันมาเป็นเบอร์หนึ่งของเพื่อไทยคือนายจตุรนต์ฉายแสงหลายกลุ่มให้น้ำหนักมากถ้าเจ๊หน่อยพลาดก็ต้องเป็นจตุรนต์คนนี้เพราะว่านายจาตุรนต์เคยเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยก่อนถูกตัดสินยุบพรรคแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้รู้ความในใจของทักษิณที่คิดกับจาตุรนต์อย่างไรไม่เหมือนอย่างที่คนส่วนใหญ่ได้รู้และคิดกันทักษิณไม่ลังเลที่จะตอบในกรณีจาตุรนต์ว่าไม่เคยมีความคิดที่จะดันให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมกับให้เหตุผลแบบชัดเจนว่านายจาตุรนต์เป็นคนที่สั่งไม่ได้โดยที่ทักษิณได้เล่าย้อนให้วงพูดคุยฟังว่าสมัยที่ให้นายจตุรนต์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตนได้สั่งย้ายข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งออกจากตำแหน่งทักษิณได้เล่าให้ฟังว่าข้อหาที่สั่งย้ายข้าราชการคนดังกล่าวเพราะว่าข้าราชการคนนั้นเป็นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
จาตุรนต์ได้รับฟังไปแต่ไม่ยอมทำให้มีหนำซ้ำกับเลื่อนตำแหน่งข้าราชการคนนั้นให้สูงขึ้นอีกเรื่องนี้ทำให้ทักษิณไม่ให้ราคานายจาตุรนต์มาถึงวันนี้คนในวงสนทนาฟังแล้วก็ตกใจเมื่อสุดารัตน์คนในพรรคส่วนใหญ่ไม่เอานายจาตุรนต์ดูก็เข้าท่าแต่สั่งไม่ได้ซึ่งขาดคุณสมบัติที่ทักษิณต้องการไปคนที่เหลืออยู่และอาจจะเป็นตัวเลือกมาเป็นเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยคนต่อไปก็คาดกันว่าน่าจะเป็นนายพงเทพเทพกาญจนาที่มีบารมีทางการเมืองในพรรคเป็นที่ยอมรับและยังมีฐานะอยู่ในเกณฑ์มหาเศรษฐีคนหนึ่งส่วนหัวใจก็มีความหนักแน่นมั่นคงกับทักษิณมายาวนานและที่น่าจะถูกใจทักษิณมากกว่าก็คือนายพงเทพหัวอ่อนกว่านายจาตุรนต์ประเด็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยสรุปให้เห็นทิศทางได้ว่าจนถึงขณะนี้ทักษิณยังไม่ตัดสินใจจะเคาะหรือส่งสัญญาณสนับสนุนใครเป็นพิเศษด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือยังไม่มีสัญญาณเลือกตั้งจึงยังไม่ต้องรีบรอให้ถึงจังหวะเคาะตูมเดียวก็จบดังนั้นทักษิณจึงเห็นว่ายังไม่จำเป็นจะต้องส่งสัญญาณเรื่องหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้เพราะอาจจะเกรงว่าจะเกิดปัญหาขึ้นใต้น้ำของกลุ่มกวนต่างๆในพรรคเพื่อไทยได้เลยใช้วิธีนิ่งๆไปรอให้ใกล้ๆเลือกตั้งแล้วค่อยว่ากันอีกทีข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ